สวัสดีค่ะเปิ้ลนะคะแม่บ้านตุรกีค่ะวันนี้นะคะเปิ้ลมากับแฮมชีสริงนะคะเป็นขนมปังนะคะที่ขึ้นรูปคล้ายๆเบเกิลนะคะแต่ว่าเราไม่ได้เอาไปต้มเราก็จะเป็นขนมปังนุ่มๆนะคะเป็นสูตรที่เปิ้ลทำขายเองจริงๆเลยนะคะเอามาแบ่งปันกันวิธีทำก็ไม่ยากนะคะแต่ก่อนจะไปชมวิธีทำนะคะอย่าลืมกดติดตามนะคะจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะเดี๋ยวเราไปชมวิธีทำกันเลยนะคะใส่น้ำลงในอ่างผสมค่ะนมน้ำตาลทรายเกลือยีสต์น้ำมันพืชค่ะจากนั้นผสมให้น้ำตาลทรายและเกลือละลายดีค่ะเมื่อน้ำตาลทรายและเกลือละลายดีแล้วนะคะแป้งทำขนมปังค่ะแป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะสามารถใช้แป้งขนมปังล้วนในการทำก็ได้นะคะแป้งแฉะนะคะแต่ว่าไม่ติดมือค่ะสามารถใช้เครื่องนวดแป้งในการนวดแป้งโดได้นะคะตอนนี้นะคะเพิ่งก็นวดจนโดเขาเนียนนุ่มมือดีแล้วนะคะจากนั้นนะคะเราจะรวบให้เป็นก้อนแล้วพักแป้งนะคะระยะเวลาพักแป้งอยู่ที่ประมาณ1 ชั่วโมงนะคะทั้งนี้ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิห้องของแต่ละบ้านด้วยนะคะชาเร็วอาจจะต่างกันนะคะอากาศร้อนแป้งขึ้นไวอาจจะใช้เวลาไม่ถึง1 ชั่วโมงนะคะอากาศเย็นแป้งขึ้นช้าอาจจะใช้เวลามากกว่า1 ชั่วโมงนะคะดูให้แป้งขึ้นเป็นเท่าตัวใช้ได้ค่ะพักแป้งค่ะพักแป้งครบเวลาแล้วนะคะเราจะเอาออกมาแบ่งนะคะเป็น5 ชิ้นนะคะชิ้นละ60 กรัมค่ะเมื่อแบ่งแป้งครบทั้ง5 ชิ้นแล้วนะคะไล่ลมนะคะจากนั้นเราจะคลึงเป็นก้อนกลมค่ะเมื่อเราคลึงแป้งเป็นก้อนกลมเสร็จแล้วนะคะเราจะคลุมผ้านะคะพักเอาไว้ให้กลูเตนคลายตัวนะคะก่อนที่เราจะขึ้นรูปนะคะพักแป้งประมาณ 15-20 นาทีค่ะพักแป้งครบเวลาแล้วนะคะเราหยิบชิ้นแรกมาก่อนนะคะเราจะรีดขึ้นรูปทีละชิ้นนะคะนำด้านสวยไปด้านล่างนะคะแล้วรีดค่ะยาวประมาณ1 คืบแบบนี้นะคะแล้วก็กว้างเล็กน้อยค่ะจากนั้นนะคะใส่แฮมและชีสค่ะเพิ่งใส่แฮม20 กรัมแล้วก็ชีส20 กรัมนะคะต่อ1 ชิ้นจากนั้นม้วนค่ะม้วนเบาๆนะคะไม่ต้องดึงแรงนะคะเก็บตะเข็บให้เรียบร้อยนะคะให้แน่นดีแล้วนำมาสอดไว้แบบนี้นะคะแล้วหุ้มเข้าไปค่ะเราจะทำเป็นวงกลมแบบนี้นะคะจะได้แบบนี้นะคะเป็นวงกลมแบบนี้นะคะจากนั้นนะคะนำไปวางเรียงบนถาดอบค่ะตอนนี้นะคะก็ขึ้นรูปเสร็จหมดแล้วนะคะทั้ง5 ชิ้นนะคะจากนั้นนะคะเราจะพักให้แป้งขึ้นเป็นเท่าตัวนะคะระยะเวลาพักแป้งอยู่ที่ประมาณ40-60 นาทีนะคะทั้งนี้ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิห้องของแต่ละบ้านด้วยนะคะพักแป้งค่ะตอนนี้พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะก่อนจะนำเข้าอบนะคะเราจะทาด้านบนนะคะด้วยไข่1 ฟองนะคะผสมกับนมเล็กน้อยค่ะทาไข่ด้านบนบางๆให้ทั่วค่ะเมื่อทาไข่เสร็จแล้วนะคะด้านบนเราจะโรยด้วยพาร์เมซานชีสค่ะสามารถโรยออริกาโนได้ด้วยนะคะถ้าชอบจากนั้นนะคะนำขนมปังเข้าเตาอบได้เลยค่ะอบสุกออกมาแล้วนะคะสีสวยแล้วก็น่าทานมากๆหอมชีสมากๆนะคะตอนนี้เขายังร้อนอยู่มากนะคะแล้วชีสด้านในเนี่ยกำลังละลายเลยนะคะเราจะยังไม่ยกออกจากถาดนะคะเราจะรอประมาณ 3-5 นาทีนะคะให้เขาเซ็ตตัวสักครู่หนึ่งนะคะแล้วค่อยแซะออกจากถาดค่ะตอนนี้นะคะเขายังร้อนๆนะคะชีสยังไม่เซ็ตตัวนะคะเราสามารถเกลี่ยชีสนะคะที่ไหลออกมาเนี่ยให้ติดกับเข้าไปที่ขนมปังได้เลยนะคะทำตอนร้อนๆนะคะนี่เราจะเก็บชีสแบบนี้นะคะ
ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ